นปูดูวิถีชาวทะเลบางขุนเทียนนะข่าวไทยๆวันนี้ของเรานะฮะเรามีงานเทศกาลนะครับมาฝากเชื่อว่าน่าจะถูกใจคุณผู้ชมแน่ๆเลยนะครับผมวีเจหนอนกับงานเทศกาลล่องเรือกินปูดูวิถีชาวทะเลนะครับบางขุนเทียนประจำปี 2563 ครับระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 มีนาคมนี้นะครับผมมาใครที่อยากจะหาที่เที่ยวนะครับกรุงเทพนะฮะพร้อมกับลิ้มรสอาหารทะเลอร่อยๆไม่ควรพลาดนะครับกับงานเทศกาลล่องเรือกินปูดูวิถีชาวทะเลบางขุนเทียนประจำปี 2563 นะครับจัดขึ้นนะฮะระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 มีนาคมนะฮะณบริเวณสนามกีฬานะครับโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์นะครับภายในงานนะครับคุณก็จะได้ชิมอาหารทะเลสดนะครับจากร้านอาหารชื่อดังย่านบางขุนเทียนครับเลือกซื้อนะครับสินค้าชุมชนและก็สินค้าราคาถูกนะฮะส่งตรงมาจากโรงงานมากมายไม่อั้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงคุณหนอนต่อสิมาเลยอย่างหอยนี่ก็ส่งมาจากโรงงานเหมือนกันปูก็มาจากโรงงานไอ้บ้าส่งมาจากทะเลดิฝ่านะคะโดยงานนี้ค่ะกิจกรรมดังกล่าวก็เป็นไปเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แล้วก็ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของเขตบางขุนเทียนมากมายเลยนะคะอีกทั้งยังเป็นการสร้างงานกระจายรายได้สู่ชุมชนส่งเสริมฟื้นฟูมรดกทางปัญญาท้องถิ่นในพื้นที่เขตบางขุนเทียนตลอดจนส่งเสริมการฟื้นฟูป่าชายเลนตามนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพอีกด้วยภายในงานก็จะสนุกไปกับกิจกรรมต่างๆนะคะได้แก่การออกร้านจำหน่ายสินค้าชุมชนชิมอาหารทะเลจากร้านจำหน่ายอาหารทะเลสดชื่อดังย่านบางขุนเทียนจัดเต็มเลยกุ้งหอยปูปลานะคะรวมถึงการจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษจากโรงงานในพื้นที่เขตบางขุนเทียนกิจกรรมปั่นจักรยานล่องเรือชมป่าชายเลนบางขุนเทียนแล้วก็หลักเขตกรุงเทพเยี่ยมชมดูวิถีชาวทะเลของชาวบางขุนเทียนนอกจากนี้มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายใครที่อยากจะลิ้มรสอาหารทะเลสดๆแต่ยังไม่อยากเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆนะคะก็ลองแวะมาเที่ยวงานเทศกาลล่องเรือกินปูดูวิถีชาวทะเลบางขุนเทียนกันได้เลยรับรองว่าเต็มอิ่มจุใจนะคะแล้วก็รับรองทั้งคุณภาพรวมถึงความอร่อยไม่เสียชื่อบางขุนเทียนอย่างแน่นอนครับผมติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของเขานะคะบางขุนเทียน District ภาษาอังกฤษนะคะก็ติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 024165406 ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามนะครับรายการต้นสัญญาของเราย้อนหลังได้แล้วทางไหนเอ่ยทางตูลูสโอ้โหไม่ใช่ทางไหนอีกทางบลูทูธไม่ใช่ทางไหนอีกทาง YouTube โอ้ยไม่ใช่ทางไหนอีกถูกแล้วถูกแล้วนะครับผมทาง YouTube นั่นเองใช่ครับเพียงแค่เข้าไปในช่องทางของไทย Channel เท่านั้นเองครับผมอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ Subscribe นั่นเองนะครับผมคุณนี่ใบมะกรูดได้ไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ